แอมทั้งสะออนอวยพรวันเกิดตีธนพลขอให้เป็นที่รักของทุกคนอย่างนี้ตลอดไปต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มีความปลื้มแล้วก็ออกมายอมรับนะคะว่าฉันชอบพี่แอมทั้งสะออนมากๆยกให้เป็นหญิงเดียวในดวงใจสำหรับตีธนพลนะคะพระเอกหนุ่มรุ่นน้องที่ก่อนหน้านี้นะคะก็มีกระแสจิ้นมาสักพักซึ่งก่อนหน้านี้นะคะวันคล้ายวันเกิดของแอมทั้งสะออนนะคะหนุ่มตีเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความอวยพรวันเกิดว่าแฮปปี้เบิร์ธเดย์พี่แอมนะครับพี่แอมทำงานอย่างหนักมาตลอดและผ่านเรื่องราวมามากมายตีเนี่ยอยากจะส่งกำลังใจให้พี่แอมผ่านอุปสรรคในทุกๆเรื่องไปให้ได้พี่แอมอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะเป็นกำลังใจให้พี่เสมอเวลาที่พี่ยิ้มโลกสดใสเสมอครับส่งสารวันเกิดปี66นะคะพร้อมกับอีโมจิหัวใจสีขาวอีโมจิยิ้มแล้วก็ดาวซึ่งสื่อความหมายถึงความรักที่บริสุทธิ์รักไม่หวังสิ่งตอบแทนและพี่แอมเนี่ยก็จะเป็นดาวในดวงใจตีตลอดไปและล่าสุดนะคะ5ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นวันเกิดของหนุ่มตีธนพลนะคะด้วยตีเนี่ยได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะว่าขอบคุณสำหรับทุกคำอวยพรนะครับพร้อมกับอีโมจิสไมลี่แฮปปี้29 years old หลังจากโพสต์นี้นะคะเผยแพร่ออกไปก็มีแฟนๆแล้วก็คนบันเทิงนะคะเข้ามาอวยพรในวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มตีมากมายเช่นคุณเต้ยพงศกรนะคะบอกว่าแฮปปี้เบิร์ธเดย์นะน้องชายคุณเชียร์ที่คำพรนะคะบอกว่าแฮปปี้เบิร์ธเดย์นะพี่เปิ้ลธีรดานะคะผู้จัดการพี่แอฟที่เขามาอวยพรว่าแฮปปี้เบิร์ธเดย์นะคะน้องตีรวมไปถึงพี่แอมทั้งสะออนนะคะที่เข้ามาอวยพรวันเกิดน้องตีเช่นกันนะคะว่าแฮปปี้เบิร์ธเดย์ค่ะตีมีความสุขมากๆนะคะขอให้เป็นที่รักของทุกคนอย่างนี้ตลอดไปค่ะพร้อมกับอีโมจิเค้กอีโมจิฉลองแล้วก็อีโมจิหัวใจสีชมพูก็เรียกว่าคอยซัพพอร์ตซึ่งกันและกันเป็นมิตรภาพที่สวยงามค่ะกดติดตามกด Subscribe